ความเหงาก็จะลาจนและอยากมีสักคนควงแขนไว้สบตาซึ้งห่างกันคิดถึงแบบแฟนมีสิทธิ์ในอ้อมแขนให้ใครใช้แทนไม่ได้รอเฝ้ารอคนนั้นอยากเจอคนที่ฝันสักทีแต่คนของวันพรุ่งนี้อยากขอคนที่เข้าใจไม่ต้องรวยล้นฟ้าแต่อย่าจนความห่วงใยทุกวันวาเลนไทน์กุหลาบมีให้ทุกรารบกับความเหงาแล้วเอาไม่อยู่อยากมีคนช่วยกู้ใจถ้าเห็นฉันเป็นคนใช้ก็เอาหัวใจเข้ามาแต่ฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟนอยากเดินควงแขนสามัญชนคนธรรมดาถ้าเพอไปเลิศเลอให้เจอกันบนฟ้าอย่าลดตัวลงมาคบคนธรรมดาอย่างฉันตลอดเวลาที่ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ทุกนาทีมันช่างมีความหมายตลอดเวลาที่ฉันมีเธออยู่เคียงกายทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อเลยเธอคือคนพิเศษของเบื้องบนที่ฟ้าส่งมาช่วยคนอย่างฉันได้ใช้ชีวิตต่อไปจากคนที่เคยหลงทางวันนั้นได้มีวันนี้อีกครั้งเพราะมีเธอตลอดเวลาที่ฉันโรยแรงและสับสนความมืดมนที่มีก็จางหายตลอดเวลาเธอช่วยประคองให้ผ่านไปพลังใจที่ส่งผ่านรอยยิ้มเธอคือคนพิเศษของเบื้องบนที่ฟ้าส่งมาช่วยคนอย่างฉันได้ใช้ชีวิตต่อไปจากคนที่เคยหลงทางวันนั้นได้มีวันนี้อีกครั้งเพราะมีเธอแม้เส้นทางจุดหมายนั้นที่อยู่แสนไกลหนทางที่ก้าวไปอาจเต็มไปด้วยความหนาวแต่มีเธอพร้อมร่วมทางให้ก้าวเดินไม่อ้างว้างเผชิญเพศภัยกีดขวางด้วยแรงจากในหัวใจแม้วันใดพลาดพลั้งบาดเจ็บล้มลงสองมือเธอบรรจงประคองหัวใจบอกฉันไม่เคยจะเหินห่างกันแม้คืนวันจะเปลี่ยนพันแต่ในหัวใจของฉันยังมั่นคงด้วยรักเธอไม่เคยจะเหินห่างกันแม้คืนวันจะเปลี่ยนพันแต่ในหัวใจของฉันนั้นมีเธอเพียงผู้เดียว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะ ต้อนรับ สวัสดีค่ะ โยโสรยาแล้วก็ ครับ คุณ ผม เป็นชิปด้วยนะฮะจากรถไฟดนตรีนะครับผมนะฮะนะฮะ นี่นะฮะเห็นชุดเฟรนชิพแล้วก็ผ้าน่าจะไม่พอเนาะ เป็นดีไซน์ครับผมชอบสีแดงแล้วก็สีเทา อ๋อ ก็เลยออกมาเนี่ย มาประมาณ เป็นด้านนี้ สองสีเลย เอาเทามาเติมนิดๆอะไรอ โอ้ ย่าง โถ งี้ นี่ ต้องอย่างนู้นนะฮะ ครับผม แรกตกเดินมาเอาตกใจนึกกระสอบทราย อ่ะแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครเป็นใครอย่างไรฮะ ค่ะโยโสรยาค่ะ ครับผมกับเพลงเมื่อกี้นี้คือ ค่ะ เจ้าของผลงานเพลงฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟนค่ะ ฉัน ยาวมาก ไม่ต้องการเทวนาเป็นแฟนเนี่ยเสียงเธอเพราะมากจริงนะฮะหวาน ครับผม แล้วก็เป็นชิป ล่ะ ครับผมเฟรนชิพครับศิลปินจากค่ายรถไฟดนตรีครับเจ้าของเพลงเธอคือคนพิเศษครับ เธอนี่ไงนะฮะ คนพิเศษ จะบอกว่าเป็นอีก 2 ศิลปินนะฮะในค่ายรถไฟดนตรีที่ต้องบอกว่ากำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ กำลังมา ต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงรถไฟดนตรีน้องวีพี่ปูพงศิษฐ์ก็อยู่ที่เคยอยู่ที่รถไฟดนตรี อ่าฮะ มาก่อนนะ ครั ฮะ บ คุณอ้อยวงกระท้อน ครับ สาวอย่างนี้ โอ้โห นี่ ใช่อ้อยวงกระท้อนกระท้อนวงอ้อยไหมเหรอ ก็นี่ตำกระท้อนอร่อยแซ่บเลยนี่ช่วงนี้กระท้อนเยอะ ถูกแล้วถูกแล้ว กระท้อนแซ่บเลย สาระอยู่ที่ไหน สาระที่นี่นะฮะอ่ะ ซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ของทั้งคู่ ใช่ ใช่ไหมครับ ค่ะใช่ค่ะ ล่าสุดเลยเพิ่งปล่อย ใช่ใช่ ค่ะ พักหนึ่งไหมฮะสำหรับเอาพี่โยก่อนละกันซิงเกิลนี้ ของโยก็ปล่อยซิงเกิลแรกมาฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟน แล้วก็เริ่มปล่อยซิงเกิลที่ 2 สวรรค์ครึ่งทางค่ะ ก็เป็นเพลงรักสามเศร้า ครับ แต่เป็นเพลงรักสามเศร้าที่สำนึกแล้วก็เดินถอยกลับมาเริ่มใหม่ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น่าฟัง เพลง ค่ะ เมื่อสักครู่ก่อนดีกว่าเอาฉัน ค่ะ ไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟน ครับ ค่ะ เป็นยังไงบ้างฟีดแบ็กต่างๆเนื้อเพลงนี้สไตล์ไหนยังไงดี ค่ะฟีดแบ็กต่างๆที่กลับมาก็ถือว่าดีมากๆเลย เพราะ ครับ ว่าต้องขอบคุณพี่ อือฮึ ๆทีมงาน อ่าฮะ ทุกๆท่านนะ ครั คะ บ ที่ ผม ช่วยกันเชียร์เพลงของโยโสรยา แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านด้วย ที่ ครับ ร่วมกันขอเพลงเข้ามาเป็นกำลังใจให้โย ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะฮะ กับซิงเกิลใหม่ถัดมา ครับ คืออะไรนะซิงเกิลที่เพิ่งปล่อย ซิงเกิลที่ 2 ก็เป็นเพลงสวรรค์ครึ่งทาง ส ค่ะ วรรค์ครึ่งทาง ก็จะถ่ายทำ MV ประมาณเดือนหน้า เดือนหน้า กลงๆ นี่ ยังคงเป็นเพลงช้าอยู่ไหมครับ ใช่ พี่โย ค่ะคงเป็นเพลงช้าอยู่แต่จะเป็นเพลงช้าแนวรักสามเศร้า อืม อ่า ช้าๆซึ้งๆอย่างนี้นิดนึงนะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดใครฟังเสียงของคุณโยไปนะ อ่าฮะ เรื่องของการร้องเรื่องของการใช้ลมใช้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ตกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคุณโยเป็นครูสอนร้องเพลงด้วย ไม่ค่ะคนสอนร้องเพลงคือคนนี้เฟรนชิพ หนูเป็นลูกศิษย์เป็นชิป ลูกศิษย์นี่ไงนะฮะมาถึงเป็นชิปเองกับเพลงนี้ ครับ ก่อนหน้านี้เองจริงๆแล้วอยู่ในวงการเพลงมาพอสมควรเหมือนกันใช่ไหม ถ้าย้อนไป4 ปีที่แล้วก็ผ่านการประกวด อ๋อ AF8 ครับ อ่าฮะ AF8 มาแล้วก็ทำงานพิธีกร ครับ ทางสังกัดเดิม ครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับ อืม ทำมาเรื่อย4-5 ปี แต่นี่ก็เป็นความฝันของเราอยู่แล้ว ใช่ นะ ครั ฮะ บ ในการเพลงกับเพลงนี้เป็นไงบ้างฮะ เธอคือคนพิเศษ ก็ ทันเหรอ ก็ ไม่ชื่อเพลง ฮะ ชื่อเพลงผมว่า อ๋อชื่ ชื่ อ อ เพ เพ ล ล ง ง ถึงขนาดไหว้เลยเหรอ ถึงขนาดไหว้เลย กระแสก็ เออ ก็ได้รับการตอบรับดีครับ อือฮึ จากพี่น้องชาวใต้ ครับ ก็ติดชาร์ตอยู่ที่สุราษฎร์เรดิโอโซซตี้ครับอยู่กี่อาทิตย์นะ2 อาทิตย์ สองอาทิตย์ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็เข้าชาร์ตที่เอ่อ ของหลายขึ้นค่ะนครปฐ น ม ครปฐม ด้วย นคร ใช่ ปฐม น น ค ค ร ร ป ป ฐ ฐ ม มติดชาร์ตนครปฐม โอ้โห ใช่ครับใช่ เนาะ แต่ว่าตีตลาดโซนนั้น เขาชอบ รอบนอกรอบนอก เออ รอบนอกเข้าเมือง เนี่ยเดี๋ยวถ้าติดชาร์ตแล้วผมมารายการพี่เนี่ย ถูก ใช่ไหม เห็นด้วยเลยนะฮะ นี่จริง แล้วก็ ติด ของ คุ มี ก ของ ด้วย โอเคลูกทุ่งด้วยของ เดี๋ยว โอเคลูกทุ่งด้วย คุกไม่ไป ไม่ใช่ค่ะ ติดชาร์ตพอพี่ ติดชาร์จของไม่ติดชาร์จของโอเคลูก โอเคลู ทุ่ ก ง ทุ่ ด้วย ง โอเค ๆ โอ้ ใช่ นะฮะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ การ เป็นแนวเพลงรักสบายๆโรแมนติก ใช่ ใช่ไหมครับเธอ ใช่ คือ ค ครับ นพิเศษ อืม ครับ แล้วเพลงเนื้อหาต่างๆ นี่คือเรา นี่ไง ทั้งสองคนเป็นคน ช่วยไหม ถ่ายทอด หรือ ลง ว่ายัง ไป ไง หรือว่าได้รับมอบหมายมาอะไรประมาณนี้ครับ เอาเฟรนก่อนแล้วกัน อืม เพราะว่าเพลงของเฟรนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันตีความหมายได้หลายอย่าง แต่ว่า อ่า เฟรนไปเสนอกับทางผู้ใหญ่แล้วก็ อืม คุยกับทางผู้ใหญ่ว่า เราลองเปลี่ยนมุมมองดูจากคู่รัก อืม อาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นเพื่อนเราลองเปลี่ยนมุมมองเป็นเสนอมิวสิกวิดีโอเป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ ความรักของครอบครัวคุณแม่แล้วก็ลูก ครอบครั ดู ว อะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ ก็เลยได้ออกมาเป็นความพิเศษก็อยู่ตรงลูกชายที่อาจจะหลงผิดเดินทางผิด แล้ววันหนึ่งเขาสำนึกได้ว่าคนที่รักเขาจริง ๆ แล้วก็คนพิเศษของเขาจริง ๆ คนที่คอยห่วงใยดูแลเขาก็คือคุณแม่ นี่ คุณน้ำตาไหล ดูซึ้งไปหมดเลย โอ้โหน้ำตา นี่ถ้าเกิดเมื่อกี้เราฟังดูนะเหมือน2เพลงมันเป็นเรื่องเดียวกันนะ
อย่างทำไมอ่ะ ไม่เรารู้สึกว่าทั้งแบบเขาเรียกว่าดนตรีหรือว่าแบบว่าต่อ มันไปด้วยกันได้ ดูมันไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ร้องเพลงแรกได้สิ เอาลองสิเอาลองแรกเพลงร้องดูว่า ฉันไม่ใช่ อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็เรียกว่าเอามาเปิดกันแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรจริง ๆ แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเพื่อชีวิตไหมหรือว่าเป็นกึ่มลูกทุ่งผสมหรือว่ายังไงฮะ เป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตค่ะ เป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต ค่ะ อ๋อพี่หน้าเรามันมีเอื้อนผสมมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เนาะแล้ว มี บท ความเป็น พ ลู ง กทุ่งด้วย อืม แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นเพื่อชีวิตอยู่ ครับ นะฮะ ครับ ต้องติดตามกันเนี่ยมีช่องทางการติดต่ออะไรอย่างนี้ไหมฮะ ค่ะก็ของโยโสระยาก็ติดต่อได้ทางแฟนเพจของบริษัทรถไฟดนตรี หรือว่าเป็นเพื่อนของโยโสระยาใน Facebook ก็ได้นะคะ ที่พิมพ์โยโสระยาเป็นพิมพ์โยโสระยาเป็นภาษาไทยเลย แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา2 คนด้วยกันเป็นกำลังใจดาวน์โหลดริงโทนให้ ครับ พวกเราได้นะคะ ที่ดอกจัน 492-257 ตามด้วยรหัสอัลบั้ม 022 ของเฟน 023 ครับ โอเค เรียนกันเลย นี่ต้องถามสก่อนว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำให้เราได้คนได้ติดตามได้ง่ายขึ้นเรื่องของมิวสิกวิดีโอเรื่องของใน YouTube ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้เรามิวสิกวิดีโอทั้งคู่มีเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ เรียบร้อยแล้วครับ อืม ปล่อยของเฟนนี่ปล่อยออกมา โดนไหม ประาณ โดนไหม โดน โดนเนาะ โดนคือชอบนะ ชอบไง คือชอบไม่ใช่โดน มันเป็นเรื่องความรักไง เออ ครอบ นะ ครัวบางทีไปดูแล้วก็คิดถึงแม่ ครับ ใช่ เนี่ย ดู เพ แล้ว ราะ ก็ ว่าห ซึ้ ลาง ยๆคนเนี่ย นะ คนที่ฟังเป็นเพลงของพี่เฟรนชิพเนี่ยฮะบางทีไม่ได้อยู่บ้าน ฮะ ทำงานในกรุงเทพ ใช่ นะครอบครัวก็ทำงานตักตามอยู่ที่ต่างจังหวัด ใช่ นี่พอดูแล้ว ผมอยากจะบอกว่าคุณแม่ที่เล่นรับบทในมิวสิกวิดีโอหน้าเหมือนแม่ผมมากนะ จริงเหรอ จริง แล้วทำไมคุณไม่เอาแม่คุณมาเล่นเลยอ่ะ ก็ผมก็ตกใจอยู่ตอนนั้น ผมก็เป็นคุณแม่ใช่ นะฮะ ภาพสวยมาก ใช่นะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็คุณแม่ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ อันนี้ผม อ๋อพี่เฟรนชิพเอง นี่ขนาดแยกไม่ออกเลยครับเนี่ย ทีนี้เราไปดูของพี่โยบ้างดีกว่านะครับผม อ่า กับมิวสิกวิดีโอ อื มาอันนี้คือเพลงอะไรครับ โสวยจังเลย ยังอันนั้นข้างหลัง เอาไว้ข้างหลังเนาะ อันนี้ นาง หลัง เอ ใคร ก ด้วยก็ไม่รู้ นางเอกไม่ใช่โย อ๋อ ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็น ครับ แฟนนะคะ โอเค ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องราวความรักของคนที่อยากจะมีใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิต ครับผม ซึ่งผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องหล่อมาก หรือ อ่า ว่ารวยมากขอแค่ใครสักคนที่ โอ้โหนี่คือ รักแล้วก็เข้าใจ ไปหามาจากไหนเนี่ยคนเล่น MV เนี่ย ผมก็นึกว่าพี่หูรถปะโถรถ สรุปว่าทำไมรถ คนรถก็รู้พี่มอง เทว ทะลุก ดา ระจก เท เขา ว เลย ดา อะ นี่จะเป็นตัวเด่นในเพลง อ๋อ เทวดาจะต้องหล่อรวยเพอร์เฟกต์อะไรอย่างเงี้ยแต่นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เลือกดีกว่า ไม่เลือกดีกว่าก็ไปเลือกพระเอกซึ่ง ใช่ แต่อย่าง เป็นคนที่มีน้ำใจแต่ อ๋อ ไม่ต้องรวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อที่ได้บอกว่า คือพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราไปตลอดชีวิตอะไร อื อย่างเงี้ยก็ ม พอ จริงๆ อ๋อ มันก็ให้เลือกจริงๆ หล่อรวยก็ไม่ใช่ว่าจะโอเค หรือว่า ใช่ สวยเลิศก็ไม่ใช่ว่าจะดี แต่ว่า ใช่ เราต้องดูที่จิตใจกันไว้ก่อน ใช่ อย่าง ค่ะ นี้ ใช่ อย่างนี้ ครับผมนะฮะก็เป็นเพลงน่ารัก2เพลงที่วันนี้พี่โยแล้วก็ อืม เฟรนชิพนะฮะมาฝากกับเรา ครับ เนี่ยใครที่รักอยากติดตามอะไรดาวน์โหลดนะฮะย้ำอีกสักรอบหนึงดีกว่า อืม ช่องทางการดาวน์โหลดช่องทางการ follow เรื่องของ YouTube ด้วยอะไรอย่างนี้ ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากเพลงของเราสองคนนะครับ แล้วก็เอ่อศิลปินรุ่นพี่ ครับ นะครับของค่ายรถไฟดนตรีไว้ด้วยนะครับ มีหลายท่านครับไม่ว่าจะเป็นน้องบอยพอตเตอร์นะครับ น้องไอซ์อูคูเลเล่รื่นฤดีวงเชโคแซ็กซาตานแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้พวกเราติดตามพวกเราได้ทาง Facebook นะครับที่www.facebook.com/ บริษัทรถไฟดนตรีนะครับ หรือว่าติดต่องานคอนเสิร์ตนะครับ ครั ก็ บ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0944795932 0944795932 ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ไปหมดเลย ขอบพระคุณเจ้าภาพ ในประเทศก็ไป ต่างประเทศก็ไปครับ ครับผม ไป พัด หมด เซลมากเป็นชิคครับสุดยอด ไปนะฮะ ไป คอนเสิร์ตติดต่อมาเลย ใช่ นะฮะไปทีเดียวไปทั้งค่ายเลย ฮะ ฮะเลือกมาไหมบางทีก็ต้องเลือกบ้าง เอาเหรอ ใช่เขาเริ่มเทิมมีทั้งหลายศิลปิน ครับผม อ๋อ ไป นะ ทั้ง ฮะ ค่ายเลยพนักงานกี่คนไปหมดเลย ยก อ่ะ ไปหมดเลย ติดตามกันด้วยนะฮะ ก็ ครับ เป็นอีกสองคนนะฮะ ครับ ที่มีเสียงแล้วก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ใช่ กับบทเพลงเพราะๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขอบคุณคุณโยสุรยาแล้วก็เฟรนชิพด้วยนะฮะขอบคุณทั้งสอง ข ค อบ น คุ ด้ว ณ ย ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมมาใหม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอขอบคุณ Q Design and Play ด้วยครับ กลับมาจะเจอกันได้ใหม่นะฮะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงตรงจนถึงบ่าย2โมงนะครับกับรายการ A-POP นะฮะแล้วก็ A-POP สุดสัปดาห์เจอกันได้นะฮะเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะรวมถึงรายการ Pop Culture ด้วยวันเสาร์และวันอาทิตย์2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปวันนี้เราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่บ่ายโมงวันจันทร์วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนนี้ทุกนาทีมันช่างมีความหมายตลอดเวลาที่ฉันมีเธออยู่เคียงกายทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อเลยเธอ
พิเศษของเบื้องบนที่ฟ้าส่งมาช่วยคนอย่างฉันได้ใช้ชีวิต